ผมฝันถึงวันนี้มาตลอดว่าสักวันผลงานวิจัยที่ผมภาคเพียรทำมายังไม่เคยยอมแพ้กว่า 40 ปีจะมีประโยชน์ต่อโลกใบนี้และได้ช่วยเหลือมวลมนุษยชาติให้พ้นจากความทุกข์ทรมานด้วยความมุ่งมั่นที่จะนำความรู้ความสามารถมาช่วยเหลือมวลมนุษยชาติศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตราหัวหน้าคณะวิจัย Operation BIM และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนหรือแอปโกซึ่งผันตัวจากนักศึกษาแพทย์สู่เส้นทางนักวิทยาศาสตร์ผู้ไม่เคยหยุดนิ่งในการเรียนรู้ได้ร่วมมือกับนักวิจัยคุณภาพของประเทศไทยพัฒนานวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดจากพืชกินได้นำมาช่วยผู้ป่วยมะเร็งและผู้ป่วยติดเชื้อ HIV ให้กลับมามีสุขภาพดีและใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติซึ่งนับว่าเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญของวงการวิทยาศาสตร์ไทยและเป็นครั้งแรกในโลกอันนี้เป็นวิธีการที่เราจัดการกับ HIV โดยฆ่ามันจริงๆด้วยวิธีการเลือกฆ่าเฉพาะเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ติดเชื้อแล้วจัดการกับเซลล์ที่ติดเชื้อตลอดจนเชื้อที่อยู่ข้างในย่อยสลายไปหมดจึงเป็นวิธีการที่เรากำจัดเชื้อ HIV ได้อย่างหมดจดตั้งแต่ผมจบปริญญาเอกก็มีความมั่นใจก็กลับมาทำงานในประเทศไทยลงไปที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ผมก็เห็นเปลือกมังคุดเนี่ยอยู่ข้างถนนแล้วเราก็รู้มาจากความรู้วิทยาศาสตร์เดิมว่าในเปลือกมังคุดเนี่ยมันมีสารที่เป็นประโยชน์อยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีลุงเขียวพัชรินทร์นักการพะโล้ที่ทำความสะอาดห้องแลบผมบอกว่าอาจารย์ในเนี้ยเราใช้ฝนกับน้ำปูนใสแล้วก็ทาแผลหายนะเราก็เลยเกิดการวิจัยเกิดขึ้นนะครับแล้วก็พบว่าไอสารที่เราสกัดออกมาได้เนี่ยที่เราเรียก GM1 เนี่ยมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยประสิทธิภาพที่สูงมากทำให้ต้านอักเสบได้สูงมากต้านอนุมูลอิสระได้สูงมากแล้วขณะเดียวกันก็คือจัดการกับเซลล์มะเร็งในห้องปฏิบัติการได้อย่างงดงามทำให้เกิดความหวังขึ้นมาทันทีว่าจากกองขยะเนาะสักวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะพัฒนาสูตรขึ้นมาเพื่อจัดการกับมะเร็งได้ด้วยคุณสมบัติที่น่าอัศจรรย์ของ GM1 ดร.พิเชษฐ์ได้ศึกษาเพิ่มเติมและทดลองเสริมฤทธิ์ด้วยสารสกัดจากพืชทั้งฝรั่งถั่วเหลืองงาดำและบัวบกซึ่งจะช่วยลดผลข้างเคียงและเพิ่มประสิทธิภาพให้แก่กันและกันในการพัฒนาสูตรต้านมะเร็งเสริมฤทธิ์หมายถึงอย่างนี้1 บวก 1ไม่ใช่เป็น2คือหมายถึงว่าเป็นทวีคูณและประสิทธิภาพมันมากขึ้นอีกเพราะฉะนั้นใช้น้อยแต่ประสิทธิภาพสูงอันนี้คือศาสตร์ของการเสริมฤทธิ์ผลจากการเสริมฤทธิ์ทำให้ได้นวัตกรรมที่น่าตื่นเต้นและค้นพบศักยภาพที่คาดไม่ถึงในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันร่างกายให้ทำงานอย่างสมดุลดร.พิเชษฐ์จึงได้ร่วมมือกับคณะวิจัยหลากหลายสถาบันจัดตั้งทีมศึกษาเรื่องภูมิคุ้มกันสมดุลหรือ Operation BIM ขึ้นและนำมาสู่การคิดค้นนวัตกรรมที่ช่วยผู้ป่วยมะเร็งให้พ้นจากความทรมานได้สำเร็จมาแล้วนับพันรายจนได้รับการยกย่องให้เป็นนวัตกรรมของชาติไทยจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติในปี 2558 และได้รับรางวัลนวัตกรรมดีเด่นจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในปี 2559 เรากำลังใช้ภูมิคุ้มกันที่สมดุลแก้ไขปัญหาสุขภาพการที่เราจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาจัดการกับปัญหามะเร็งหรือโรคติดเชื้อทุกชนิดเนี่ยเราต้องกระตุ้นเม็ดเลือดขาวที่เรียกว่า Killer T cell ซึ่งเราตั้งชื่อภาษาไทยว่าเซลล์ทีพิฆาตเซลล์ทีพิฆาตมันจะเลือกฆ่าเฉพาะเซลล์ที่มีปัญหาหรือเซลล์ที่ติดเชื้อเท่านั้นเซลล์มะเร็งเนี่ยมันจะมีตำหนิที่เป็นแอนติเจนนะแล้วไอ้ตำหนิตรงเนี้ยคือตัวส่งสัญญาณให้รีเซพเตอร์ให้คือตัวรับของเซลล์ทีพิฆาตหรือคิวเตอร์ทีเซลล์วิ่งเข้ามาหานะครับจับเจาะเกาะติดเลยแล้วก็เจาะรูด้วยสารพอร์ฟิรินแล้วก็ปล่อยสารแกรนซามซึ่งเป็นสารย่อยโปรตีนเข้าไปเซลล์มะเร็งก็สลายเป็นจุลไปแล้วไอ้เซลล์ทีพิฆาตหรือคิวเตอร์ทีเซลล์มันก็วิ่งไปไล่หาเซลล์มะเร็งอื่นๆต่อไปเซลล์ที่ปกติมันจะไม่แตะเลยเป็นเพื่อนกันเพราะฉะนั้นเป็นวิธีการที่จัดการกับปัญหาคือเซลล์มะเร็งโดยปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงเป็นที่รู้กันดีว่าเม็ดเลือดขาวคืออัศวินผู้พิทักษ์ร่างกายเป็นภูมิคุ้มกันที่คอยจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายของเราแต่เมื่อได้รับเชื้อ HIV
เชื้อนี้จะก๊อปปี้ตัวเองให้มีปริมาณมากและเข้าไปเกาะที่เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันที่เรียกว่า CD4 และทำให้ CD4 ไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ มีปริมาณน้อยลงเกิดภาวะภูมิคุ้มกันของร่างกายบกพร่องและติดเชื้อจากโรคฉวยโอกาสอื่นๆจนเสียชีวิตในที่สุดนักวิทยาศาสตร์บอกว่าโอกาสรักษา HIV เป็นไปไม่ได้จะฆ่า HIV มันต้องฆ่าเม็ดเลือดขาวถ้าเม็ดเลือดขาวถูกฆ่าหมดเราก็จะตายก่อนนี่คือสิ่งที่เรารู้มาเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้ HIV เนี่ยผมจึงไม่ได้ไปดูมันตั้งแต่ตอนนั้นแต่ตอนหลังพอพบว่าไอ้เซลล์ทีพิฆาตเนี่ยหรือคิลเลอร์ทีเซลล์มันเลือกฆ่าเฉพาะเซลล์ที่มีตำหนิผมก็เลยกลับมาใหม่เพราะถ้าอย่างนั้นเรากลับไปทำดูแลกลุ่มผู้ติดเชื้อ HIV เมื่อได้สูตรสำหรับผู้ป่วย HIV ทีม Operation BIM จึงทำโครงการความร่วมมือกับทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทดลองใช้นวัตกรรมแห่งความหวังนี้กับผู้ป่วยที่อำเภอแม่อ่อนอำเภอสารพี และอำเภอดอยสะเก็ดที่จังหวัดเชียงใหม่รวมทั้งเยาวชนจากบ้านแกรด้าจังหวัดลพบุรีซึ่งได้ผลลัพธ์อย่างน่าพอใจเราก็พบว่าผู้ป่วยที่ติดเชื้อ HIV หลังจากใช้นวัตกรรมของเราสุขภาพดีมาก CD4 คือเซลล์ภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นไปทุกคนอย่างมีนัยสำคัญยิ่งกว่า 15 ปีแล้วที่นวัตกรรมภูมิคุ้มกันสมดุลของแอปโกได้ถูกนำมากระตุ้นประสิทธิภาพการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวควบคู่ไปกับการปรับพฤติกรรมของผู้ป่วยซึ่งช่วยฟื้นฟูร่างกายของผู้ป่วย HIV ให้มีเซลล์ภูมิคุ้มกัน CD4 มากขึ้นอย่างน่าพอใจในทุกรายอีกทั้งยังช่วยลดผลข้างเคียงของยาต้านไวรัสได้เป็นอย่างดีผลข้างเคียงของเขาก็คือนอนไม่หลับอาเจียนคลื่นเขียนบางรายก็เดินไม่ได้ต้องนอนติดเตียงเลยนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้ออะไรอ่อนแรงไปหมดไขมันในเลือดเริ่มเยอะนะครับตับทำงานผิดปกติไตเริ่มเสื่อมนะทุกอย่างทั้งระบบทั้งร่างกายเลยสาเหตุก็เพราะว่าโครโมโซมของเขามันโดนทำลายไปซึ่งในที่สุดก็จะเสียชีวิตก็ทำให้เสียชีวิตเร็วเกินกว่าปกติ10 ปีก็มีคนที่ติดเชื้อแล้วเขาได้เครดิตศัพท์กับผลข้างเคียงยาต้านไวรัสไม่อยากจะใช้ก็เข้ามาหาเราบอกขอใช้เฉพาะของเราได้ไหมเราบอกมันสาธารณสุขก็เป็นนโยบายของประเทศนะคนที่ติดเชื้อเนี่ยต้องใช้ยาต้านไวรัสเขาบอกไม่เป็นไรชีวิตผมเองบอกเอาดังนั้นก็ลองดูนะครับเราก็เลยให้เขาใช้ก็ปรากฏว่าภายใน1 ปีตรวจไม่พบเชื้อ HIV รายนี้ไม่ได้ใช้ยาต้านไวรัสเลยแม้แต่เม็ดเดียวสุขภาพเขาแข็งแรงตลอดแล้วปัจจุบันนี้เป็นเวลา7 ปีแล้วที่รายนี้สุขภาพแข็งแรงมาตลอดไม่ได้แตะต้องยาต้านไวรัสและนี่คือคนแรกของโลกที่จัดการกับ HIV โดยใช้สารสกัดจากพืชกินได้ของเรานะครับและรายนี้เองก็ทำให้เรามั่นใจว่ารายอื่นๆมันก็น่าจะทำได้เราก็เปิดรับสมัครเราก็รับสมัครเข้ามาแล้วปัจจุบันเนี่ยเราทำได้แล้ว8 รายเราเชื่อว่ามีคนทำสำเร็จมากกว่านี้แต่ที่เรามีเรคคอร์ดไว้คือ8 รายนะครับตรวจไม่เจอ HIV มาตอนนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อร่างกายก็ยังแข็งแรงอยู่จึงทำให้เกิดความรู้สึกว่า HIV ผมหมดไปบ๊ายบาย HIV จากความสำเร็จนี้นำมาซึ่งความท้าทายใหม่สำหรับผู้ป่วยที่ใช้ยาต้านไวรัสมาก่อนเขาใช้มาตลอด4 ปี 5 ปี 6 ปีทนกับผลข้างเคียงเพราะว่าหยุดไม่ได้ถ้าหยุดแล้วก็จะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยขอมาลองบอกว่าลองก็ได้นะแต่คุณอย่าหยุดทันทีนะคุณอย่าหยุดทันทีถ้าหยุดทันทีเนี่ยเราไม่รับประกันนะโอเคเราก็ทำด้วยความระมัดระวังนะครับและผลวิจัยล่าสุดที่นับว่าเป็นอีกความสำเร็จครั้งสำคัญและเป็นครั้งแรกในโลกเช่นกันคือผู้ป่วยสามารถลดปริมาณยาต้านไวรัสไปจนถึงขั้นสามารถหยุดยาได้หลังจากได้รับนวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดแอปโกโดยตรวจไม่พบเชื้อแล้วและมีภูมิคุ้มกันที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงต่อเนื่องปัจจุบันนี้เราทำได้3 รายแล้วครับรายที่4กำลังจะตามมานะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจัดการกับผู้ที่ใช้ยาต้านไวรัสเพื่อควบคุมเชื้อ HIV เนี่ยเราสามารถทำให้เขาลดยาต้านไวรัส
ได้สำเร็จนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วจากการที่เรามีการตรวจต่อเนื่องแล้วไม่เจอเนี่ยเราทำยังไงอะนอกจากบอกโอเคเขาไม่มีเชื้อแล้วมั้ง เดือนเมษายน 64 ได้ขอคำแนะนำในการลดขนาดการใช้ยาต้าน และหลังจากลดยาต้านมา 6 เดือน สุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผลข้างเคียงของยาต้านก็เหลือน้อยลงมากค่ะ สัมผัสได้เลยว่าไม่มีความเครียดเหมือนช่วงที่ทานยาต้านเต็มโดส เดือนตุลา 64 จึงตัดสินใจหยุดใช้ยาต้านและใช้เฉพาะภูมิคุ้มกันบำบัด เพราะมีความมั่นใจว่าภูมิคุ้มกันบำบัดจะช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันยังมีผู้ป่วยเอดส์ในไทยกว่า 500,000 คน และทั่วโลกกว่า 38 ล้านคน ที่ต้องทรมานกับผลข้างเคียงของยาต้านไวรัส HIV คณะวิจัย Operation BIM จึงมีปณิธานที่จะนำภูมิรู้ที่มีอยู่ จัดตั้งศูนย์ให้คำปรึกษาแก่ผู้ป่วยที่ติดเชื้อ HIV จากทั่วโลก ในขณะนี้เราได้พิสูจน์แล้วว่าเราสามารถช่วยผู้ติดเชื้อ HIV ให้ตรวจไม่พบเชื้อโดยไม่ใช้ยาต้านไวรัสโดยไม่ต้องเข้ามาหาเราเลยโดยใช้ออนไลน์เพราะเรามีวิธีการมาตรฐานแล้วไอ้วิธีการมาตรฐานเนี่ยเราสามารถใช้บริการให้กับคนทั่วโลกที่เข้ามานะครับแล้วก็ทำตามคำแนะนำของเราเพราะที่ผ่านมาเรายังไม่เคยประสบความล้มเหลวเลยในการช่วยคนใดคนหนึ่งไม่เคยทุกรายดีหมดเลย 100% วิทยาศาสตร์มันแสดงบทบาทของมันแบบไม่โกหก วันนี้รางวัลที่ยิ่งใหญ่ของการไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาของศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตรา คือรอยยิ้มกว้างของผู้ป่วยที่หายจากโรคร้ายและอ้อมกอดที่ไม่ต้องเจ็บปวดเพราะยาเคมีใดๆอีกต่อไปรางวัลนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทีมปฏิบัติการ Operation BIM และบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนเดินหน้าสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆเพื่อตอบโจทย์ความท้าทายในศตวรรษที่ 21 ของมนุษยชาติสู่การมีภูมิคุ้มกันที่สมดุลต่อไปอย่างไม่หยุดยัง้ง